ดูลมแล้วจะบรรลุธรรมได้ยังไงนะเป็นคำถามที่ยิงถึงยอดเลยนะตั้งแต่พื้นคือการดูลมแล้วที่สุดมันของการดูลมมันบรรลุธรรมได้ยังไงเคยสงสัยไหมดูลมเฉยๆเนี่ยมันจะบรรลุธรรมได้ยังไงเราต้องเข้าใจก่อนจะตายต้องเข้าใจเรื่องของจิตด้วยหากวางจิตไม่ถูกเรียกว่าวางความรู้ไม่ถูกพบย่อมเกิดการดูลมเป็นการฝึกวางจิตพระพุทธองค์ตรัสรับรองว่าบุคคลใดเจริญอานาปานสติบริบูรณ์แล้วบุคคลใดเจริญอานาปานสติบริบูรณ์แล้วเข้าใจคำว่าบริบูรณ์แล้วไหมฝึกจนเป็นอัตโนมัตินะคือดูลมเข้าลมออกนี่จนกลายเป็นแบบออโต้ไปแล้วจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็รู้สึกตัวอยู่เสมอรู้สึกว่าหายใจอยู่รู้สึกคือรู้สึกตัวอยู่เอาพูดง่ายๆเลยรู้สึกว่าร่างกายเป็นอย่างไรใจเป็นอย่างไรเขาเรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ ทีนี้การดูลมเนี่ยมันเป็นการวางจิตวางจิตไว้ในตำแหน่งที่สามารถพ้นทุกข์ได้บุคคลใดเจริญอานาปานสติบริบูรณ์แล้วอานิสงส์7ประการ7อย่างนี้ย่อลงมาเหลือ3เป็นพระอนาคาตอนมีชีวิตพูดง่ายๆใครดูลมเป็นออโต้แล้วนะคือคุณธรรมของพระอนาคามีนะไม่ต้องถามว่าสังโยชน์อะไรมันเป็นโดยธรรมชาติของจิตจะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นภูมิจิตอยู่ในชั้นอนาคาแล้วเพราะอะไรถึงว่าการดูลมจนเป็นอัตโนมัติและเป็นพระอนาคามีได้นะ1ศีลบริบูรณ์เมื่อตั้งจิตไว้ที่ลมหายใจกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะไม่ปรากฏนั่นหมายถึงว่าเหตุไม่มีคิดดูว่าขณะมโนกรรมยังไม่ปรากฏวจีกรรมกายกรรมไม่ต้องพูดถึงครูบาถึงบอกว่าพอปฏิบัติไปถึงจุดนั้นมันจะเหมือนประหนึ่งว่ามีเราคนเดียวบนโลกจิตเราจะไม่ส่งออกมันจะรู้สึกตัวอยู่เสมอมันจะเด่นอยู่ข้างในนี้มันจะไม่ส่งออกนะคำว่าไม่ส่งออกไม่ส่งออกไปกับความนึกคิดนะไม่คิดออกไปเลยจะคิดตำหนิคนไม่ได้จะคิดไปถึงอดีตที่เคยทำกรรมไว้ไม่มีมันไม่คิดออกไปเลยจะคิดคาดหวังในอนาคตจากบรรลุอย่างนั้นบรรลุอย่างนี้ไม่มีจิตมันจะรักษาตัวมันเองไว้ที่ลมหายใจความรู้สึกจะไม่ส่งออกเกินปลายเส้นขนนั่นเขาเรียกว่ารู้สึกตัวมันเป็นเองโดยอัตโนมัติหากปฏิบัติไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเองนะเหมือนตอนเนี้ยเราคิดเองโดยอัตโนมัติเพราะมันชำนาญมากเห็นไหมจะหยุดให้มันไม่คิดอีกก็ยากเห็นไหมมันก็คิดเองของมันอัตโนมัติเลยเผลอเมื่อไหร่มันก็คิดเผลอเมื่อไหร่มันก็คิด
ลักษณะเดียวกันเมื่อฝึกสติตัวนี้อยู่ในลมหายใจจนชำนิชำนาญจนเป็นอัตโนมัติแล้วอยากจะคิดมันก็ไม่คิดทีนี้มันจะกลับสู่ลมอย่างเดียวนั่นคือความเป็นอัตโนมัติที่มันเปลี่ยนฝั่งนี้เขาเรียกว่าจิตมันข้ามโคตรเนี่ยฝึกจนมันชำนาญมันเป็นเองอันนี้รับประกันเลยหน้าที่เดียวคือดูลมเท่านั้นเห็นไหมว่าหนึ่งจิตไม่ตั้งอยู่ในสัญญามันสัญญาที่จะไปอดีตไปอนาคตไม่มีนะจิตไม่ตั้งอยู่ในเวทนาในเมื่อไม่คิดความทุกข์ที่เกิดจากความคิดก็ไม่ปรากฏเพราะเหตุแห่งความคิดไม่มีผลที่จะเกิดจากความคิดจึงไม่ปรากฏนะจะมีแต่ความรู้สึกตัวอยู่ปัจจุบันเท่านั้นจะมีแต่รู้จักความจริงอยู่ปัจจุบันนะเห็นไหมความปรุงแต่งไม่ต้องพูดถึงไม่มีอยู่แล้วนะวิญญาณตั้งอยู่เพียงแค่รูปคือกายหรือจิตนั่นแหละมันรับรู้เพียงแค่ลมหายใจนะเราก็จะเห็นว่าวิญญาณมันตั้งอยู่เพียงแค่ลมหายใจไปไล่ดูสิสังโยชน์ของพระอนาคามีอะไรบ้างครบบริบูรณ์เลยนะสมาธินี่ปึ๋งเลยแน่นเพราะมีความรู้สึกอยู่ในลมหายใจจิตตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวนะไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์อื่นนั่นต่อให้ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรก็มันก็เป็นโดยธรรมชาติของจิตเห็นไหมเนี่ยอย่างน้อยๆเป็นพระอนาคามีตอนมีชีวิตอยู่มันจะรู้เหลือเพียงว่าเหมือนประหนึ่งว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติอยู่เท่านั้นแค่นั้นเองยังรู้สึกว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติอยู่นะสองเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมท่านบอกว่าบุคคลใดเจริญอานาปานสติแล้วนะคือบริบูรณ์แล้วอานิสงส์ย่อมบรรลุเข้าสู่กระแสแห่งธรรมหรือเรียกว่าพระอรหันต์ตอนสิ้นลมหายใจมันเป็นพระอรหันต์ตอนสิ้นลมได้ยังไงนะอยากรู้ไหมการวางจิตนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตั้งอยู่เพียงแค่รูปคือกายนะเรียกว่าลมที่ครูบาบอกว่าความรู้สึกไม่ส่งออกเกินปลายเส้นขนนี่เรียกว่าวิญญาณตั้งอยู่เพียงแค่รูปวิญญาณไม่ไปปรากฏไม่ไปเกิดอีกในเวทนาในสัญญาในสังขารนะขันธ์ทั้งหมดเนี่ยประหนึ่งเชื้อไฟประหนึ่งเชื้อไฟมันเหมือนกับเชื้อเพลิงอะเชื้อไฟนะวิญญาณประหนึ่งไฟหรือเรียกว่าจิตเหมือนกับไฟนะฟังให้ดีนะจิตจะปรากฏขึ้นมาเพราะมีสิ่งถูกรู้เท่านั้นไม่มีเกินนี้นะไม่มีเกินนี้เพราะมีสิ่งถูกรู้จึงมีจิตเอาสิถ้าไม่มีอะไรให้มันรู้มันจะรู้ด้วยตัวมันเองไหมมันจะรู้อะไรไหมไม่มีทางเพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าจิตจะปรากฏขึ้นมาได้จะเกิดขึ้นมาได้เพราะมีสิ่งถูกรู้มีสิ่งให้มันถูกรู้อยู่นะไปไม่มีมันจะมีสิ่งถูกรู้เสมอและจะมีผู้ที่ไปรู้สิ่งนั้นเสมอนี่ท่านเรียกว่าจิตมันย่อมเกิดอยู่ในสิ่งที่มันปรากฏนะเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจรู้สึกเพียงแค่ลมเข้าลมออกรู้ตั้งอยู่ในกายเท่านั้นเองนะผ
ภพแห่งจิตไม่ไปปากไม่ไปจุติอยู่ในเวทนานะสัญญาและสังขารไม่ไปเลยเมื่อลมดับจิตจะมั่นรู้แจ้งในลมเห็นชัดว่าหมดเชื้อเพราะมีศีลสมาธิมีปัญญารวมเป็นหนึ่งในนั้นเห็นไหมระหว่างที่เราดูลมมาได้ตลอดเป็นอัตโนมัติแล้วพอถึงวาระสุดท้ายมันจะเกิดความรู้แจ้งตรงนี้มีสติเขาเรียกว่ามีศีลสมาธิปัญญาหนุนเกิดความสะบั้นลงนะตรงนั้นเพราะมันจะรู้ชัดว่าเพราะเหตุนี้ไม่มีผลนี้จึงไม่มีเพราะแห่งการเคลื่อนไปจุติแห่งภพอื่นไม่ปรากฏการเกิดในภพอื่นจึงไม่ปรากฏเช่นกันเมื่อลมดับประหนึ่งว่าไฟหมดเชื้อในเมื่อเชื้อไฟหมดไฟก็หายไปนะมันเหมือนกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยตอบคำถามกับพราหมณ์รูปหนึ่งนะพระพุทธองค์เคยตอบคำถามพราหมณ์รูปหนึ่งมีพราหมณ์รูปหนึ่งมาถามพระพุทธองค์ว่านิพพานนี้เป็นการเกิดใช่ไหมนะนิพพานนี้เป็นการไม่เกิดใช่ไหมอะไรเนี่ยถามไปเนี่ยนะเกิดทั้งเกิดและไม่เกิดใช่ไหมอย่างนี้พยายามที่จะถามเอาคำตอบให้ได้พระพุทธองค์ไม่ตอบอะไรเลยนะไม่ตอบจนแบบว่าพราหมณ์องค์นั้นบอกว่างั้นเราก็ไม่ศรัทธาท่านแล้วสมควรแล้วที่เธอไม่ศรัทธาเราเนี่ยเธอเห็นกองไฟนั้นไหมพระพุทธองค์ถามคืนทีนี้จากเป็นผู้ถูกถามมาพระพุทธองค์ถามคืนเธอเห็นกองไฟนั้นไหมเห็นพระพุทธเจ้าค่ะไฟนั้นเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรเพราะมีเชื้อไฟเพราะมีเชื้อไฟพระพุทธเจ้าค่ะถ้าเชื้อไฟนั้นหมดไปเธอสามารถตอบได้ไหมว่าไฟนั้นไปอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างหรือไปอยู่ที่ใดพราหมณ์องค์นั้นตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เลยเหมือนที่เขาถามพระพุทธเจ้านั่นแหละว่านิพพานเนี่ยไปอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่บนอยู่ล่างอยู่ภพไหนมีหรือไม่มีเพราะทุกอย่างมันเกิดจากเหตุหากจะดับต้องดับที่เหตุนั่นมันเข้าอันเดียวกันเลยไม่ขัดแย้งกันแม้แต่น้อยเห็นไหมไม่ขัดแย้งกันเลยจิตเมื่อตั้งอยู่ในกายเมื่อกายดับพูดง่ายลมขาดออกไปตายนะจิตไม่มีที่เกาะความเป็นอสังขตะครบความเป็นอสังขตะแจ้งอยู่นั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครเข้านิพพานเข้าใจไหมมันเป็นเพียงแค่เหตุกับผลเท่านั้นจิตนี้ก็ไม่ได้เข้านิพพานจิตนี้ก็ไม่ใช่นิพพานจิตมันก็เป็นธรรมชาติรูปและนามเป็นธรรมชาติเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะแต่เราหลงว่ามีเราเนี่ยนี่การดูลมจึงสามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะหวังผลได้เลยนะหากปฏิบัติถูกต้องอย่างนี้หวังผลได้เลยทีนี้หากยังไม่ชัดมาดูตัวอย่างของพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านจะสิ้นลมพระพุทธองค์ก่อนที่ท่านจะดับขันธ์ปรินิพพานนะ
ท่านเจริญฌานตั้งแต่ปฐมฌานยันถึงที่สุดแห่งฌานนะไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงนะเห็นไหมท่านหยุดซึ่งกิริยาใดๆหยุดซึ่งการกระทำใดๆหยุดซึ่งคำพูดใดๆท่านก็มันเป็นโดยธรรมชาติของจิตท่านนะเที่ยวอยู่ในฌานนั้นสุดท้ายท่านดับนะดับอยู่ระหว่างกลางๆคือมีจิตกับลมแนบเป็นหนึ่งหรือเรียกว่าสติกับลมนั่นแหละแนบเป็นหนึ่งอันเดียวกันถ้าไม่ได้เข้าลึกแต่ท่านก็ไม่ได้เข้าตื่นๆกลางๆคือมีจิตกับลมแนบเป็นอันลมดับจิตดับนั่นนะดูลมแล้วจะบรรลุธรรมได้ไหมทีนี้นะมันไม่ได้ยากหรอกมันยากคือไม่ทำที่มันยากอย่างนั้นนะตั้งท่าอยู่นะมีแต่ลำไม่ชกสักทีนี่ถ้าเป็นนักร้องก็มัวแต่แต่งตัวไม่ร้องถ้าเป็นนักมวยก็มัวแต่ลำอยู่นั่นไม่ชกสักทีพอจะชกก็หมดยกก่อนเข้าใจไหมนี่นะดูลมแล้วจะบรรลุธรรมได้อย่างไรครูบาไม่พูดถึงพระโสดาบันด้วยซ้ำไปพูดถึงพระอนาคามีนุ่นเพราะฉะนั้นพระโสดาบันไม่ต้องพูดถึงนะหากบุคคลได้เจริญอานาปานสติจนบริบูรณ์แล้วหวังผลคือพระอนาคามีเป็นอย่างน้อยหนึ่งถ้าดูกระท่อนกระแท่นก็ยังเป็นพระโสดาบันอยู่ดูกระท่อนกระแท่นถ้าถึงเปรียบขั้นของสมาธิไงสมาธิของปุถุชนประหนึ่งใบไม้ที่หล่นลงบนกระแสน้ำหล่นตุ้มลงก็ไหลไปตามกระแสน้ำเลยไม่มีเบรกไม่มีเครื่องกั้นไม่มีเครื่องลังไหลไปตามอารมณ์ความคิดอารมณ์ที่มันกระทบนั่นแหละจิตของปุถุชนที่ไม่มีสมาธิส่วนจิตของพระโสดาบันประหนึ่งลูกมะพร้าวประหนึ่งลูกมะพร้าวที่ถูกมัดไว้ด้วยเชือกเดี๋ยวจมมั่งเดี๋ยวลอยมั่งเห็นไหมเวลาโยนลูกมะพร้าวลงในน้ำบ่มลอยจมลอยจมลอยแต่ไม่ไหลหนีไม่ไหลหนีไปตามกระแสน้ำเดี๋ยวจมมั่งเดี๋ยวลอยมั่งเดี๋ยวจมมั่งเดี๋ยวลอยมั่งนี่เรียกว่าดูลมกระท่อนกระแท่นแต่ถึงดูลมกระท่อนกระแท่นแต่ก็ไม่ไหลไปทำความชั่วแล้วไม่ไหลไปกับไม่ไหลไปกับความคิดแล้วถึงจะหลงความคิดอยู่แต่ก็ไม่หลงเกินเชือกนั้นที่มันมัดไว้ไม่นานเดี๋ยวปุบโผล่วัสกีดาก็เหมือนที่มะพร้าวที่มันหนักขึ้นมาอีกอาจจะทลายนึงก็ได้หนักขึ้นมาหน่อยพระอนาคามีสมาธิปันหนึ่งหินท่านพูดปันหนึ่งหินที่มีน้ำหนักมากเมื่อโยนลงในกระแสน้ำนั้นย่อมจมดิ่งลงไปไม่ไหลไปกับกระแสน้ำนั้นต่อให้น้ำนั้นพัดแรงแค่ไหนก็ตามหินนั้นก็ไม่เคลื่อนตัวไปไหนนั่นแหละสมาธิเดียวกันกับพระอรหันต์แหละไม่ต่างกันที่เรียกว่าดูลมจนเป็นอัตโนมัติที่พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลใดเจริญอานาปานสติบริบูรณ์แล้วเห็นไหมคำว่าสตินี่คือความตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่หวั่นไหวเป็นผู้ไม่หลงไหลเป็นผู้มั่นคงเห็นไหมเราไม่พูดถึงพระโสดาบันด้วยซ้ำพูดถึงเรื่องดูลมเนี่ยจะมีปัญญาได้ยังไงดูลมเข้าใจหรือยังมันต้องพูดถึงเรื่องมันจะตายนี่มันเอาความเข้าใจมาไม่ได้หรอกเวลาโดนอารมณ์บีบคั้นโดนความตายบีบคั้น
ตอนนี้มันก็ไม่ทุกข์แล้วมันอยู่ไกลความตายนะเหมือนเรามีเงินอยู่เราก็ไม่ทุกข์กับเงินต่อให้ไม่ใช้เงินมันก็ไม่ทุกข์กับเงินเพราะมีเงินอยู่แต่พอเงินใกล้จะหมดนี่สิเอาแล้วเริ่มกังวลแล้วนะเหมือนเนี่ยตอนนี้มันแข็งแรงอยู่ไงมันก็เลยไม่ทุกข์ลองเผชิญความตายอยู่ต่อหน้าสิคนอีกคนละเรื่องเข้าใจไหมนะเข้าใจหรือยังดูลมแล้วมันจะบรรลุธรรมได้ยังไงมันจะมีธรรมได้ยังไงมีคำถามไหมพี่นัทครับมีคำถามครับ คำถามจากคุณสมเพชรครับถามว่านมัสการครับข้าน้อยขออนุญาตถามพระอาจารย์ครับทำอย่างไรถึงจะหยุดความคิดได้ครับลองกำหนดลมหายใจนะเอาลองหายใจเข้าดิหายใจเข้าเบาๆแล้วลึกๆแล้วเอาความรู้สึกทั้งหมดจับลงที่ลมหายใจไม่ต้องหลับตาเนี่ยลืมตาเนี่ยหายใจออกหายใจเข้ากั้นลมไว้กั้นลมไว้ให้เรารู้สึกว่าเรากำลังกั้นลมอยู่สังเกตว่ามีความคิดไหมสังเกตเดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็ไม่คิดเห็นไหมแต่ถ้าเราสังเกตดีเราตั้งใจดีมันก็หยุดได้ความคิดความคิดจะระงับลงก็ต่อเมื่อวิญญาณหรือจิตเนี่ยไม่ตั้งอยู่ในสัญญาเราจะพบได้ชัดเมื่ออยู่ในฌานในสมาธิความคิดจะไม่ปรากฏเวลาจิตเป็นสมาธิความคิดจะไม่ปรากฏไม่ใช่ว่าคิดอยู่แต่ไม่เอาไม่ใช่คิดอยู่เห็นอยู่แล้วไม่พูดอะไรความคิดเนี่ยไม่ใช่ถ้าจิตเป็นสมาธิความคิดไม่มีทางปรากฏแต่ความรู้ว่าความคิดไม่ใช่เราก็มีอยู่เห็นไหมคนส่วนใหญ่จะเห็นว่าความคิดหรือเรียกว่าเห็นความคิดอยู่แล้วก็ยอมรับความคิดอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่เมื่อความคิดจะหยุดลงหยุดได้เวลาเราปฏิบัติดูลมเข้าลมออกเนี่ยนะหากมันคิดมากๆให้มันคิดเพียงแค่คำบริกรรมเท่านั้นนะตัวครูบาเองใช้คำบริกรรมพุทโธเนี่ยแนบกับลมหายใจเข้าพุทโธพุทโธครูบาใช้นี้สลับลมสั้นลมยาวไปพุทโธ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 ลมปกติก็แล้วแต่เราจะโฟกัสที่คำบริกรรมที่มันแนบอยู่กับลมเมื่อพุทยาวก็รู้ว่าลมยาวเมื่อพุทสั้นก็รู้ว่าลมสั้น
ฮะมันจะรู้เองเพราะลมยาวแค่ไหนพุทธก็ยาวเท่านั้นลมสั้นแค่ไหนพุทธก็สั้นแค่นั้นนี่คือหยุดความคิดที่เป็นอดีตและอนาคตไม่เอาหากมันจะคิดให้มันมีเพียงแค่สัญญาคำว่าพุทโธเท่านั้นบังคับให้มันคิดเพียงแค่นี้ครูบาก็ฝึกอย่างนี้ฝึกเดี๋ยวก็ไหลพอเดี๋ยวระลึกได้บ้างเดี๋ยวมันก็คิดไปหมดทำไม่เอาใหม่พุทโธใหม่เพราะถ้าเราไม่แน่พุทโธใหม่ๆนี่นะถ้าเราไม่แน่พุทโธมันเป็นไงรู้ว่าลมเข้านี่ลมกำลังเข้าอยู่นะลมไหลถึงอกถึงท้องมันจะพากซ้อนตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยจะมีเสียงยิบยับยิบยับยิบยับขึ้นมาสอนตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้มันจะมีเสียงหายใจลึกๆมันจะพากสอนตัวเองอยู่เสมอแล้วครูบาก็รู้สึกรำคาญเสียงพากนั้นเราก็เลยเฮ้ยอยากพากนะอยากคิดนะให้คิดเพียงแค่คำบริกรรมคิดเท่านี้ซึ่งเป็นการฝืนใจมันอย่างมากเพราะใจมันอยากคิดไปนั่นคิดไปนี่แล้วให้มันคิดเพียงอย่างเดียวทำซ้ำๆซักๆซ้ำๆซักๆเมื่อฟังให้ดีนะเมื่อจิตเริ่มสงบเข้าจิตเริ่มสงบมากขึ้นสงบเข้าจิตจะเริ่มไม่ส่งออกไปกับความคิดจะเริ่มมีแต่คำบริกรรมที่เด่นกับลมหายใจลมเข้าลมออกมีคำบริกรรมตลอดเวลาเริ่มมันจะไม่คิดออกไปนั่นไปนี่ไม่นะมันจะหยุดคิดได้แต่ยังคิดคำบริกรรมพอลมละเอียดมากเข้าเรียกว่าจิตสงบมากขึ้นคำบริกรรมนี้ก็จะถูกสลัดทิ้งนี่เรียกว่าจิตสลัดสัญญาแล้วเห็นไหมสัญญาแม้แต่ตัวหยาบนั่นสัญญาตัวนี้พุทโธนี่เป็นของหยาบสำหรับจิตนะไม่ใช่ของอันปานี่ไม่ใช่ของอันละเอียดมันเป็นงานที่หนักสำหรับจิตก็จะสลัดตัวนี้ทิ้งไปอันนี้พูดถึงในขั้นของสมาธิขั้นละเอียดแล้วนะไม่ใช่สมาธินี่การทรงฌานการเจริญฌานนะแต่เป็นขั้นละเอียดที่จะเข้าไปถึงคำว่าอัปปนาสมาธิเป็นสัมมาสมาธิไม่ใช่มิจฉาสมาธินะฟังให้ดีตัวนี้เป็นสัมมาสมาธินะเพราะสมาธิตัวนี้จะมีสติกำกับอยู่เสมอจะมีตัวรู้กำกับอยู่เสมอจะเห็นชัดว่าทุกสรรพสิ่งที่ปรากฏขึ้นในขั้นของนี้เป็นอย่างไรไม่ใช่มิจฉาสมาธิไม่ใช่สมาธิหัวต่อที่หายไปเลยไม่มีเป็นสมาธิที่ควรเจริญให้ยิ่งและเป็นน้อยคนนักที่จะทำได้นะ1,000 คนเอาสักคน2 คนก็ถือว่าเก่งแล้วสมาธิขั้นนี้สำหรับนักปฏิบัติให้เป็นนักเรียนกับประเภทอัจฉริยะประเภทพิเศษหน่อยนะ1,000 คนจะได้สัก5 คน10 คนนี่ก็หายากสมาธิขั้นนี้นะผู้ฝึกจิตขั้นละเอียดขั้นนี้มีน้อยแต่ฟังไว้นะฟังไว้แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นถึงขั้นนี้แต่มันก็มีคนประเภทนี้อยู่ก็ฟังไว้เมื่อจิตละเอียดจิตสงบจิตจะสลัดสัญญาทั้งหมดทิ้งไปแต่สังขารนะยังปรากฏสัญญาความจำที่เป็นภาษาเป็นนั้นเป็นนี่จะหายไปแต่ยังมีมโนภาพปรากฏจะเกิดความสว่างไสวเด่นขึ้นในจิตนะจิตจะเริ่มสลัดอดีตอนาคตเห็นไหมจิตจะสลัดอดีตอนาคตสลัดความคิดออกไปที่เป็นอดีตเป็นอนาคตเรียกว่าสังขารปรุงแต่งที่จะสลัดออกไปสังขารตัวหยาบๆเนี่ยสลัดทิ้งไปมันจะสลัดของหยาบออกก่อนเหมือนเราล่อนตะแกรงนะอะไรที่มันหยาบๆมันจะค้างอยู่ตะแกรงเพื่อเอาทิ้งกันอะไรที่มันละเอียดมันจะตกลงไปจนกว่าเราจะไปล่อนอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะละเอียดเข้าไปลักษณะอย่างนั้นทีนี้สงบจากอดีตจากอนาคตแล้วจะเริ่มสงบจากสัญญาคำบริกรรมนี้ด้วยนะ
พุทโธนี้ก็จะเริ่มไม่มีแล้วไม่มีระลึกไม่ได้ ความระลึกจึงไม่ปรากฏระลึกถึงคำพุทโธนี้ไม่ปรากฏนะความรู้สึกทางกายจะหนักคำว่าหนักคือเหมือนสัมผัสไม่ได้แต่มันจะแข็งเหมือนหินไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งหรอกแต่มันเพียงแค่ไม่ไหวไม่ขยับไม่ขยับจะไม่โยกซ้ายโยกขวาไม่สับประงกไม่จะนั่งนิ่งแข็งเหมือนหินเลยแต่เราจะไม่รู้สึกว่าเรานั่งนิ่งอยู่เพราะความรู้สึกไม่อยู่ในกายแล้วหากลมนี่ละเอียดความรู้สึกในกายจะไม่ปรากฏจะไม่รู้ว่าหัวเราอยู่ตรงไหนแขนเราอยู่ตรงไหนถ้าเราฝึกใหม่เราจะรู้ว่านี่แขนเราอยู่ตรงนี้หน้าเราอยู่ตรงนี้ไหล่เราอยู่นี่มันจะรู้สึกว่ามีกายก้อนกายนี่นั่นก็ยังหยาบในสมาธิกันนะพอมันละเอียดเข้ามันจะไม่รู้เลยว่ามีหน้าอยู่ตรงไหนมีแขนอยู่ตรงไหนมีขาอยู่ตรงไหนมันจะเบ้อไปหมดจะมีเพียงแค่ลมเห็นไหมนี่ไหมสลัดกายหยาบไปเหลือกายละเอียดคือลมเมื่อลมมันละเอียดเข้าจิตก็ละเอียดจิตก็จะสงบมากขึ้นทีนี้เมื่อจิตสงบมากเข้าลมหายใจก็เป็นภาระหนักสำหรับจิตถ้าเป็นสมาธิขั้นนี้นะพูดง่ายๆคือลมนี่ก็หยาบเกินไปเรียกว่าลมระงับเรียกว่ากายระงับนะกายระงับนะสมาธิขั้นนี้กายระงับเลยคือลมนี่ไม่ปรากฏเลยไม่มีลมหายใจเลยความรู้จะเด่นอยู่ในความสว่างนะจิตจะไปหลงอยู่ในสังขารตัวละเอียดเป็นแสงสว่างเป็นความว่างนะล่องลอยอยู่ในความว่างนะหลงอารมณ์อยู่ระหว่างนั้นจิตจะเคลิ้มหลงอยู่ในปีติสุขนะจะอยู่ในความสุขเพลินอยู่กับความว่างอยู่กับความสว่างไสวนะเรียกว่าปีติสุขเป็นปีติแห่งจิตเป็นสุขแห่งจิตที่ไม่ได้อาศัยผัสสะใดๆไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายนะไม่ได้อาศัยการสัมผัสใดๆทั้งนั้นนะจิตจะยินดีพอใจสุขอยู่ในสภาวะบางทีก็อยู่เหมือนอยู่ในความสว่างไสวนะมีแต่ความสว่างประหนึ่งว่ามีความรู้เด่นอยู่ในความสว่างนะไม่ใช่ว่าเป็นเราไปนั่งอยู่ในความสว่างนะไม่ใช่นะแต่เป็นความรู้เด่นอยู่ในความสว่างไม่มีหรอกชายหญิงไม่มีวัตถุใดๆปรากฏในความสว่างนั้นมีแต่ความสว่างจ้ามันจะเข้าไปถึงคำที่พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตนี้นะมันสว่างไสววันหนึ่งแสงพระจันทร์วันหนึ่งแสงพระจันทร์ท่านว่าธรรมชาติแห่งจิตนั้นประพัดสอนสว่างเด่นอยู่วันหนึ่งแสงพระจันทร์เพียงแค่อาสวะกิเลสวันหนึ่งก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังแสงพระจันทร์นั้นไว้แต่พระจันทร์ยังคงความสว่างไม่ดับแสงไม่อับแสงพอจิตขั้นนี้จะเข้าไปถึงสภาวะนี้จะมีความสว่างจ้าอยู่ภายในจิตจะมีความสุขอิ่มเอิบอยู่นั้นระหว่างนั้นจะเป็นอิสระจากเวลาไม่มีเวลาไม่มีอะไรครอบงำจิตได้ไม่มีอะไรครอบงำจิตได้มาถึงขั้นนี้คนที่เข้าถึงสมาธิขั้นนี้จะอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งจะไม่มีวันลืมนะจะไม่มีวันลืมจะจำได้หมดว่านั่งอยู่ที่ไหนสถานที่ไหนจะจำเหตุการณ์นั้นได้แต่จำทางเข้าไปสมาธินั้นไม่ได้จำไม่ได้ว่าเราปฏิบัติไปยังไงถึงเข้าไปอย่างนั้นได้จำไม่ได้หากไม่เที่ยวจนชำนาญหากจิตไม่มีปัญญาไม่เกิดปัญญาจิตจะหลงสภาวะนี้อย่างมากมายอาจจะวิปลาสไปเลยก็ได้สำคัญตนว่าบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยคำว่าวิปลาสคือเห็นผิดเข้าใจผิด
หลงสภาวะนั้นว่าบรรลุธรรมเห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้มีปัญญานะเพราะจิตนั้นยังไม่เข้าถึงกระแสแห่งธรรมเพราะยังไม่แจ้งว่าทุกสรรพสิ่งนั้นไม่แน่นอนหากบุคคลใดที่เข้าถึงกระแสแห่งธรรมตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปคือเห็นว่าทุกสรรพสิ่งที่ปรากฏนั้นไม่เที่ยงทั้งหมดจิตจะไม่หลงเข้าไปยึดในสภาวะนั้นนะจะอาศัยสภาวะนั้นเรียนรู้นะมันต่างกันตรงนี้แหละระหว่างปุถุชนที่เข้าถึงสมาธิตรงนี้กับพระอริยะเจ้าที่เข้าถึงสมาธิตรงนี้คือหลงกับยึดหลงกับไม่หลงถ้าปุถุชนเข้าถึงสมาธิขั้นนี้จะหลงจะเกิดความอยากเพราะจะมีตัณหาเข้าไปต้องการสมาธิขั้นนั้นมีอุปทานยึดไว้มั่นเลยอยากได้อีกพยายามทำเข้าไปอีกทีนี้แต่จำทางเข้าไม่ได้จำวิธีปฏิบัติของตนไม่ได้นะว่าจะปฏิบัติยังไงถึงจะได้อย่างนั้นนะที่นี่ปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของกิเลสนี่มันรู้แล้วว่ากิเลสมันก็ฉลาดนะมันรู้ว่าพอจิตมันหลงเข้าไปในสมาธิขั้นนั้นมันรู้ว่าถ้ามันเข้าบีรับรองว่ามันเป็นอิสระเหนือกิเลสแน่มันก็กั้นไว้หมดเหมือนกันนั่นแหละเรียกว่าพยามารกั้นไว้คงไม่ให้เข้าไปเลยคนส่วนใหญ่จึงได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็หมดกำลังใจท้อถอยออกไปถ้าเป็นพระก็บวชแล้วก็สึกเลยไม่ได้แล้วต้องสึกถ้าเป็นพระนะคือเหมือนคนเป็นมหาเศรษฐีชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ล้มละลายนี่เป็นมากับตัวแล้วนะคนที่เป็นอย่างครูบาเนี่ยรู้ดีเข้าใจดีนะเพราะอะไรเพราะว่ามันจิตมันไม่ได้มีกระแสแห่งธรรมะมันแค่หลงไปมันยังไม่เห็นว่าทุกสรรพสิ่งนั้นไม่มั่นคงเขาเรียกว่าหลงสภาวะหลงสมาธินี่หากมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำบุคคลนั้นจะสามารถบรรลุธรรมได้ที่มีครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยเดินทางนี้มาก่อนนะหวังผลได้เลยคือบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้แน่นะเพราะสมาธิขั้นนี้แหละเป็นเหตุเพราะมันเข้าไปถึงความเป็นอิสระชั่วขณะมีน้อยนักเรียนเราเรียนนี้มีน้อยมากแล้วก็ทำได้ยากยิ่งนะเพราะพวกนี้เพียรเป็นอย่างยิ่งเหมือนคนบ้าเลยถ้าปฏิบัติธรรมนี่เหมือนคนบ้าเลยพวกประเภทนี้ถึงได้สมาธิขั้นนี้มาแต่วิธีปฏิบัติง่ายก็มีคือการเจริญอยู่ในลมหายใจไปเรื่อยๆโดยไม่หวังผลใดเรียนรู้รูปและนามไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยถ้าจะพูดถึงการหยุดความคิดนะมันจะหยุดได้เบ็ดเสร็จก็ต้องเมื่อนู่นนะเข้าถึงผลสูงสุดก็เรียกว่าหยุดความปรุงแต่งของความคิดทั้งปวงความคิดที่เป็นสังขารขันธ์เป็นสัญญาขันธ์นั้นยังมีไม่ได้หายไปไหนยังรู้จักว่าใครเป็นใครยังคิดในใจอยู่คิดในใจนั่นน่ะยังมีนะนึกในใจว่าคนนี้อย่างครูบาเห็นมาเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรนึกอยู่ในใจก็ยังมีแต่จะไม่ปรุงแต่งสิ่งนั้นจะถูกกำกับด้วยสติและปัญญาในความคิดนั้นพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านนึกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าความคิดไม่มีอย่างนั้นนะแต่ความปรุงแต่งของความคิดไม่มียกตัวอย่างเช่นเราระลึกถึงคนหนึ่งแต่เราจำชื่อไม่ได้เขาชื่ออะไรนะมันไม่ยอมจบแค่นี้เรานี่ทำไมจำไม่ได้เลยเริ่มก่อวอดนะก่อตัวแล้วเรานี่ทำไมจำไม่ได้เนี่ยเกิดเป็นความทุกข์อารมณ์ก็เกิดขึ้นเลยยิ่งทุกข์ก็ยิ่งพยายามคิดอย่างนั้นตำหนิตัวเองมากอย่างนี้ถ้าเราถามเขานี่เราจะหน้าแตกไหมเขาจะอายไหมเขาจะเห็นว่าเราไม่ให้ความสำคัญเขาไหมนั่นจะไปกันนี่ก็เรียกว่าปรุงแต่งด้วยอารมณ์เพราะถูกอำนาจของกิเลสครอบงำแล้วก็คิดไปต่างๆนั่นนะพูดง่ายๆคือตัดสินนั่นแหละกลัว
เข้าไปทำงานสิ่งใดก็กลัวมีความกลัวเข้าไปครอบงำก็คิดไปอย่างนั้นมีกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้สารพัดนั่นแหละเขาเรียกว่าปรุงแต่งนะเข้าใจเอาเองพูดง่ายยกตัวอย่างเช่นครูบาไปบวชแม่ชีกล้วยอยู่โซนกุฏิตัดอะไรโซนนั้นครูบาไปกับครูบาแมนนะพอไปบวชแม่ชีกล้วยเสร็จปุ๊บเราก็จะกลับแต่เราหลงทางเราก็เลยเดินไปอีกทางหนึ่งเดินไปทางลงปานะแทนที่จะเดินออกมาทางถนนเราหลงทางเราก็เลยเดินไปทางแม่ชีทุกคนเข้าใจว่าเราไปเดินชมกุฏิเห็นไหมนั่นคือเข้าใจเอาเองคนอยากถามอยากจะถามเราก็มีแต่ไม่กล้าถามเนี่ยคือในหัวเนี่ยคิดเอาเองว่าครูบาท่านกำลังทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ครูบาท่านคงเดินไปดูกุฏิเลยมั้งไปชมธรรมชาติอะไรอย่างนี้ไปในลักษณะอย่างนั้นนะแต่ความเป็นจริงแล้วหลงทางมันไปทางไหนวะครูแมนเลยเรียกว่าทางพี่ครับครูแมนเรียกอ๋อเราหลงทางเห็นไหมแต่ถ้ามันคิดอย่างนี้มันไม่ทุกข์เท่าไหร่นะมันไม่ทุกข์นะเพียงแค่มันสงสัยนะมันแค่สงสัยแต่มันไม่เกิดเป็นทุกข์มันมีความคิดคล้ายๆกันเนี่ยแล้วเป็นทุกข์เราไปสังเกตดูเถอะเราไปตัดสินคนอื่นคนนั้นคนนี้เนี่ยด้วยความรู้สึกของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าสังขารเพราะมันไปสนใจข้างนอกแล้วก็เอาความรู้ตัวเองเอาประสบการณ์ตัวเองไปเทียบกับข้างนอกปุ๊บเป็นการปรุงแต่งทั้งหมดหากเราเข้าใจความจริงตามความเป็นจริงยกตัวอย่างเช่นว่าเราเข้าใจว่าความสว่างก็เป็นอย่างนั้นความมืดก็เป็นอย่างนั้นเราไม่ได้อยากให้ความสว่างเป็นความมืดไม่อยากให้ความมืดเป็นความสว่างเวลาเราอยู่กับความสว่างเราก็มันถูกต้องแล้วเราก็อยู่กับมันได้เวลาเราอยู่กับความมืดแล้วก็มันถูกต้องแล้วเราก็อยู่กับมันได้นี่เขาเรียกว่าเห็นความจริงตามความเป็นจริงและเป็นอยู่ด้วยความจริงไม่ได้เป็นอยู่ด้วยตัณหาอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้เนี่ยพอเข้าใจไหมโอ้ยาวเลยนะนี่พูดถึงความคิดไล่ไปเขาถามแค่ว่าจะหยุดคิดยังไงนี่ไล่ไปจนหมดที่รู้พร้อมแล้วรู้ว่าลมหายใจมันหายไปตอนที่เขากำลังตายตอนที่ลมหายใจหายไปแสดงว่าเขาจะไปเกิดในชั้นลมใช่ไหมครับไม่อันที่สองพระที่รู้พร้อมยิ่งหรือพระอรหันต์ทุกคนจะต้องเมื่อรู้ว่ากำลังจะตายจะต้องกลับมาที่ลมหายใจตลอดทุกคนเช่นมันเป็นโดยธรรมชาติจริงๆนะพระอริยเจ้าทั้งหลายนะท่านฝึกสมาธิจนเป็นอัตโนมัติจำไว้นะว่ามันจะมีสมาธิตัวหนึ่งนะเป็นสมาธิตัวหนึ่งที่ปุถุชนนี้มีอยู่พอถึงวาระฉุกเฉินสมาธิขั้นนี้จะปรากฏขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะเขาเรียกอะไรนะชื่อมันนะเขาเรียกอะไรมัคคะสิทธิฌานมัคคะเรียกว่ามัคคะมัคนั่นแหละฌานคือความรู้แห่งมัคจะปรากฏขึ้นเป็นญาณเป็นความรู้ที่อยู่ในมัคเป็นมัคคะสิทธิฌานนะเป็นอัตโนมัติยกตัวอย่างแม่ชีจันยกตัวอย่างตกเขาเนี่ยคนตกเขากับรู้สึกกับเห็นตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่หมดทุกอย่างกิ้งลงท่าไหนเห็นหมดเลยลงท่าไหนเป็นภาพสโลว์ไปหมดมันสโลว์ทั้งที่มันตกเขามันเร็วมากถูกไหมมันไม่ได้สโลว์นะแต่สำหรับแม่ชีจันนี่มันเป็นของที่แบบสโลว์ไปหมดเลยและเห็นมันหมดทุกขณะที่มันกำลังเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าสมาธิมันเป็นเองนะเวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรมันจะเป็นของมันอยู่นั้นปุ๊บ
ถ้าฝึกไว้จนชำนิชำนาญแล้วถ้าเป็นสมาธิของพระอริยเจ้า ฝึกจนชำนาญแล้วมันไม่ไปดูอย่างนั้นเลยมันจะกลับฐานคือลมเลยกึ๊บเป็นเองไม่มีเจตนาให้มันเป็นไม่ตั้งใจเป็นมันเป็นโดยธรรมชาตินะเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติแห่งจิตที่มันเป็นนะเป็นอย่างนั้นเลยเหมือนธรรมชาติของกายเวลาสัมผัสความร้อนนี่กระตุกออกเลยมันไม่หลงกรรมไม่หรอกแค่มันสัมผัสความร้อนนิดหน่อยมันกระตุกออกเลยโดยธรรมชาตินั่นแหละนะถ้าฝึกไว้ชำนาญแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นสมาธิที่ไม่มีใครเป็นผู้สร้างมันเป็นของมันโดยธรรมชาติของมันอย่างนั้นนะสำหรับสมาธิสำหรับการดูลมแบบพระอริยเจ้าทั้งหลายมันต้องถ้าพูดเรื่องนี้นี่มันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุยกับพระเรื่องนี้ต่อมันมากเลยหวังว่าจะเข้าใจบ้างนะครูบาก็อยากจะเน้นหนักไว้ว่าดูลมแล้วมันได้อะไรนี่ไม่พูดถึงความรู้ของโลกแล้วไม่ต้องไปพูดถึงเหตุผลของธรรมะนะอันนี้เป็นธรรมเหนือภาษาแล้วเป็นเรื่องของสภาวะแล้วมันอยู่ในหมวดของโพชฌงค์7แล้วธรรมชนิดนี้เป็นธรรมเพื่อการหลุดพ้นแล้วนะองค์แห่งโพชฌงค์7จะปรากฏขึ้นนะหากปฏิบัติอยู่ในอานาปานสติเพราะโพชฌงค์7นี้จะเป็นตัวที่จะหนุนให้เข้าสู่ความเป็นอมตะธาตุสังคตะธาตุนะหรือเรียกว่าเข้าถึงพระนิพพานมันเป็นหมวดอยู่ในโพชฌงค์7มันอยู่เหนือเหตุเหนือผลแล้วเหนือภาษาเหนือความคิดนึกคิดปรุงแต่งแล้วเหนือบาปเหนือบุญด้วยเป็นเรื่องของสภาวะแล้วนะเนี่ยจะฟังยากหน่อยสำหรับผู้ใหม่นะแต่เป็นธรรมของนักปฏิบัติภาวนาก็หวังว่าจะพอเข้าใจอยู่บ้างเอาวันนี้ก็สมควรแก่เวลาพอ